วันนี้ผมดีใจมากๆครับเพราะว่าผมเจอนาฬิกาลองจินที่ผมชอบมากที่สุดในปีนี้แล้วครับ What time is it there? Longines. สวัสดีครับผมลิศจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับพอพูดถึงนาฬิกาของสวิสที่เก่าแก่มากๆนะเพราะว่าใครที่อยู่ในวงการนาฬิกาหรือใครที่ชอบนาฬิกาเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าลองจินเองเนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ของการทำนาฬิกาที่ยาวนานมากนะครับคือถึงวันนี้เนี่ยปี 2025 เนี่ยปาเข้าไป193 ปีครับเกือบ200 ปีนะครับเก่าแก่ยาวนานมากแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆมาอยู่เสมอนะครับคือตั้งแต่ปี 1832 เนี่ยแบรนด์ก็ก่อตั้งขึ้นนะแต่ในปี 1908 เนี่ยลองจินเองก็ได้เปิดตัวนาฬิกา The Turkish Watches นะครับโดยก็จะดูเวลาได้2 Time Zone นะครับโดยที่มีเข็มนาทีและเข็มชั่วโมงคู่นะครับเพื่อแปลงเวลาเป็นของตุรกีเนี่ยเป็นเวลาของยุโรปตะวันตกนะครับซึ่งออกมาเป็นนาฬิกาพกขนาด 49 มิลลิเมตรนะครับในปี 1925 นะครับก็มี Longines Zulu Time นะครับคำว่าซูลูเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเวลาที่ใช้ในการบินของทหารนะครับก็จะเป็นนาฬิกาข้อมือรุ่นแรกละที่ดูเวลาได้2 Time Zone นะครับในปี 1930 เขาก็ได้ออก Longines Weems นะครับซึ่งเป็นนาฬิกาที่คลาสสิกมากๆนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกานักบินที่สามารถปรับตั้งเข็มนาทีและเข็มชั่วโมงคู่เนี่ยได้อย่างอิสระเลยก็คือดูเวลาได้2 Time Zone เลยนะครับโดยที่ตัวเรือนเนี่ยทำจากซิลเวอร์นะครับก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่ 47.5 แล้วก็มีเม็ดมะยมที่ใหญ่มากเพราะว่าเป็นนาฬิกานักบินที่ทำให้เขาสามารถที่จะปรับตั้งเวลาได้แม้จะใส่ถุงมือเวลาขับเครื่องบินนะครับในปี 1931 ลองจินก็ยังทำนาฬิกาที่เกี่ยวกับนักบินอยู่นะฮะโดยที่คราวนี้จะเป็นนาฬิกาที่เป็นอยู่ในคอกพิทละเรียกว่าลองจินคอกพิทคล็อกนะครับก็คือดูเวลาเป็นแบบ 24 ชั่วโมงแล้วก็มีปุ่มกดขนาดใหญ่เพื่อทำหน้าที่หยุดแล้วก็ตั้งเวลาได้นะครับสำหรับอยู่บนหน้าปัดเครื่องบินเลยนะครับในปี 1935 เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ต่างไปจากเดิมนะครับก็ยังเป็น Pilot Watch อยู่นะครับในปี 1935 เนี่ยเขาก็ยังเป็นนาฬิกาที่ดูเป็น2 Time Zone อยู่แต่เป็นนาฬิกาข้อมือที่มีการหมุนที่ไม่ใช่เป็นหมุนที่ขอบนะครับแต่จะเป็นหมุนข้างในได้เลยนะครับเพื่อตั้งเวลานะครับและในปี 1937 เนี่ยเขาก็ยังได้มี Longines Cockpit Clock ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งรุ่นนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามีตัวหลักชั่วโมงและชุดเข็มเนี่ยที่เรืองแสงได้ด้วยนะครับจากนั้นมาอีกเราก็เริ่มเข้าสู่ Longines ยุคใหม่ที่เป็น GMT หรือเรียกว่า Zulu Time เนี่ยในปี 2022 นะครับ 2022 ก็จะเป็น Longines Spirit นะครับซึ่งเป็นหน้าตาที่เราคุ้นเคยแล้วแหละซึ่งผมว่าเขาผสมผสานความเป็นวินเทจกับสมัยใหม่ได้อย่างสวยมากนะครับและในปีนี้ 2025 ผมว่า Longines เองเนี่ยเขาก็รับฟังจากลูกค้านะถึงแม้ตัว Longines Spirit Zulu Time ในปี 2022 เนี่ยถึงแม้มันจะสวยมากดูวินเทจดีมากเลยแต่มัน 42 มิลเนี่ยมันไม่ใช่สำหรับทุกคนจริงๆมันใส่ได้แค่บางคนจริงๆแต่คนก็ยังอยากได้นาฬิกา GMT ที่สวยแบบนี้แล้วก็ดูวินเทจแบบนี้คือนาฬิกา 39 มิลเนี่ยแค่ฟังตัวเลขสเปคเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่แน่ๆเป็นสวีทสปอตของนาฬิกาสปอร์ตเลยนะครับเพราะว่านาฬิกาโดยเฉพาะนาฬิกาที่มีหน้าตาหรือว่ามีดีไซน์เนี่ยหรือเอสเตติกที่มันเป็นแบบวินเทจเนี่ยมันไม่ควรจะใหญ่เพราะว่านาฬิกาในยุคนั้นนะมันเรือนไม่ใหญ่อยู่แล้วนะฮะตอนที่เขาออก 42 มิลมาเนี่ยสวยมากผมยอมรับเลยว่าเขาทำดีไซน์ทำcolor combination ได้ออกมาได้ดีมากดูวินเทจแล้วก็ดูสวยมากแต่ว่าพอใส่บนข้อมือเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดหนึ่งแต่พอเขาออก 39 มิลมาเนี่ยในปีนี้เนี่ยโอ้โหแบบโดนเลยแล้วก็ออกรุ่นพิเศษมาด้วยนะฮะก็คือเป็นรุ่นพิเศษที่ครบรอบ100 ปีของนาฬิกา Longines ที่ดูเวลาได้2 Time Zone เนี่ยเรามาดูนาฬิกาเรือนนี้กันก่อนดีกว่าครับและนี่คือ Longines Spirit Zulu Time นะครับขนาด 39 มิลลิเมตรนะและเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 100 ปีของนาฬิกา Longines ที่เป็น2 Time Zone นะฮะคือตอนแรกเลยเนี่ยผมก็นั่งคิดนะพอบอกว่ามันเป็นเบเซลทองเนี่ยมันจะดูแปลกเกินไปไหมเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่เป็นสปอร์ตนะมันไม่ใช่เป็นนาฬิกาแนวเดรสที่แบบเอาทองมาใส่อะไรเงี้ยแล้วพอมันทองมันเป็นโรสโกลด์ด้วยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะแปลกไหมเพราะว่าในยุคก่อนๆเนี่ยถ้าเป็นวินเทจแท้ๆเลยเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีโรสโกลด์มันจะมีแต่เยลโลโกลด์คือนาฬิกาเรือนนี้มันเป็นสปอร์ตประเภทแบบเหมือนเป็นฟิลวอชไม่ได้เป็นสปอร์ตที่เป็นแบบนาฬิกาดำน้ำนาฬิกาจับเวลาอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดูค่อนข้างจะเป็นแบบ everyday watch ได้ด้วยนะครับเพราะมันจะมีความบางมันจะมีความสลิม
แล้วก็ใส่ง่าย แล้วพอมันลงมาเหลือ39มิลลิเมตรเนี่ยมันเลยตอบโจทย์ทุกอย่างได้สวยมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีเทลของหน้าปัดกันนะฮะตัวหน้าปัดเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างแมทช์กับความเป็นวินเทจคือในวินเทจเนี่ยหน้าปัดเนี่ยมันไม่ค่อยมีสีเงายกเว้นที่เป็นเอนาเมลที่เขาไปเคลือบเป็นเหมือนกระเบื้องอะนะก็จะเป็นสีเงาแต่ส่วนใหญ่ในการสปอร์ตหน้าปัดดำเนี่ยจะเป็นดำด้านซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นการที่เลือกดำด้านเนี่ยอันแรกเลยรู้สึกว่าผมชอบเพราะมันได้ฟีลวินเทจจริงๆนะฮะอันที่2เนี่ยพอดำด้านเนี่ยข้อดีของมันคือว่ามันจะไม่เงาถูกไหมเพราะมันด้านพอมันไม่เงาเนี่ยมันจะทำให้เวลาเรามองตัวเลขเนี่ยมันจะชัดเจนมากและเคลียร์มากๆมันเหมือนคอนทราสต์มันจัดมากๆมันเหมือนเราดูทีวีที่เป็น OLED อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบภาพดำมันจัดมากๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันพ็อปออกมามันจะชัดออกมานะครับคือการที่เขาเล่นโรสโกเนี่ยผมว่าเขาเล่นแบบกำลังพอดีเพราะถ้ามันทองมากไปมันก็จะแบบมันจะดูไม่สปอร์ตอ่ะมันจะดูแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่เนี้ยทองเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในตัวขอบด้านในนะครับก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนเรลแทร็กนะครับเป็นเหมือนรางรถไฟเนี่ยก็จะทำด้วยสีโรสโกนะครับคำว่า Longines ที่ 12 นาฬิกานะครับก็จะปริ้นเป็นโรสโกแล้วก็มีโลโก้นาฬิกาทรายติดปีกของ Longines เนี่ยอยู่บริเวณ 12 นาฬิกาในเป็นโรสโกด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ตรงบริเวณด้านบนของ 6 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีดาวอยู่ 5 ดวงนะครับแล้วก็มีคำว่า chronometer เพื่อจะบอกว่านาฬิกาเรือนนี้คือมีคุณภาพระดับ chronometer แล้วก็เป็นคุณภาพสูงของนาฬิกาสวิสนะครับชุดเข็มต่างๆเนี่ยก็จะมีใช้โรสโกในการตกแต่งทั้งหมดนะฮะอย่างตัวเข็มสั้นและเข็มยาวเนี่ยให้ลูมมาเต็มมากคืออันนี้คือข้อดีของนาฬิกาสปอร์ตแล้วผมว่าเขาตั้งใจทำให้มันใช้งานได้จริงๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเลขหลักชั่วโมงที่เป็นอาราบิกนะครับซึ่งมันดูง่ายคือถ้าเราสังเกตดูส่วนใหญ่นาฬิกานักบินเนี่ยจะเป็นเลขอาราบิกจะไม่ได้เป็นขีดที่เป็นหลักชั่วโมงเหมือนนาฬิกาปกติทั่วไปเพราะเขาอยากให้มันขึ้นมาปุ๊บมันเห็นเลยว่าเป็นเลขอะไรนะครับแล้วก็ตัวชุดเข็มเนี่ยก็จะใส่พลายน้ำมาให้เต็มเหมือนกับตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยก็จะยังดูชัดมากๆนะฮะตัวเข็มวินาทีเนี่ยเพื่อให้แมทช์กับทุกอย่างเนี่ยเขาก็ทำเป็นสีโรสโกลด์ซึ่งทำออกมาได้ดีด้วยนะครับแต่ที่ผมชอบมากที่สุดคือเข็ม GMT เข็ม GMT ถ้าเราดูลอยๆเนี่ยมันจะเป็นหัวลูกศรที่ลอยอยู่เพราะว่าระหว่างทางที่เข็มเดินทางมาจนถึงสุดขอบเนี่ยเขาจะใช้สีดำเป็นหลักนะครับแล้วเขาก็จะเริ่มมาทำเป็นสีโรสโกลด์เนี่ยแค่ตรงปลายทิปของเข็มแค่นั้นเองเพื่อให้มันไม่ปนกันเกินไปเพื่อนๆนึกออกไหมคือถ้าเกิดเข็มยาวเข็มสั้นเข็มวินาทีเป็นโรสโกลด์หมดมันก็หมุนวนกันอยู่แล้วถูกไหมแล้วถ้าเกิดเข็ม GMT เนี่ยมันเป็นโรสโกลด์อีกเนี่ยเวลาดูเวลามันจะดูยากเราต้องใช้เวลาประมาณอีกเสี้ยววินาทีหนึ่งเพื่อแยกเข็มออกมาว่าเฮ้ยตกลงนี้มันเป็นเข็มไหนกันแน่แต่ว่าพอเข็ม GMT เนี่ยเขาทำเป็นหัวลูกศรแล้วก็ไปจนชิดขอบเลยเพื่อให้บอกว่าเนี่ยให้ดูตัวเวลาที่ขอบที่เป็นโรสโกลด์นี้แทนเนี่ยแล้วแมทช์กันระหว่างเข็มโรสโกลด์แล้วก็ขอบโรสโกลด์เพื่อให้ดูเวลาจากขอบด้านนอกแทนเนี่ยมันเลยทำให้เข็มอันเนี้ยมันดูง่ายขึ้นเพื่อนๆลองดูภาพนาฬิกาเต็มๆเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันทำให้เวลาเราอ่านเวลาเนี่ยมันอ่านค่าได้ง่ายขึ้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นการที่เขาทำเข็มนาทีเนี่ยกับเข็ม GMT เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความสั้นยาวมันไม่เท่ากันนะเข็ม GMT เนี่ยมันจะอยู่จนเกือบสุดขอบเลยเพื่อบอกว่าเวลาคุณดูเข็ม GMT เนี่ยคุณต้องดูควบคู่กับขอบเบเซลนะไม่ใช่ไปดูเลขข้างในเพราะว่าขอบเบเซลเนี่ยคือเวลาที่เป็น24ชั่วโมงที่เป็นเวลา GMT หรือที่เรียกว่าซูรูไทม์นั่นเองนะครับคราวนี้มาดูตัวเคสบ้างนะครับด้วยความที่เป็นนาฬิกาสปอร์ตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเคสเนี่ยก็จะเป็นการขัดแบบ hairline finish ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นการขัดด้านนั่นเองซึ่งอันเนี้ยผมว่าผมชอบเพราะผมรู้สึกว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าเราขัดเงานะวันเดียวก็เป็นรอยละ สำหรับใครที่ใส่จริงๆจังๆนะใส่แบบไม่ได้ถนอมไม่ได้ไปติดฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันวันเดียวก็เป็นรอยแล้วแต่พอเขาขัดด้านเนี่ยมันก็เลยทำให้มันทนต่อรอยขีดข่วนได้ดียิ่งขึ้นนะครับตัวเรือน39มิลเนี่ยตัวขอบเนี่ยก็มีการลบเหลี่ยมลบมุมเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์ของความเงางามนะครับตัวสายเนี่ยเขาจะมีการเล่นตัวเส้นด้านข้างของข้อกลางเนี่ยให้เป็นคันขัดเงาเพื่อให้เห็นมิติมากขึ้นคืออันนี้มันเป็นดีไซน์นะคือถ้าบอกว่าเขาทำเป็นขัดด้านหมดเลยได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันก็จะดูแบบมันจะดูเรียบมากคือในการเรือนนี้มันจะมีการซ่อนความหรูหราไว้นิดๆไม่ว่าจะเป็นโรสโกลที่อยู่บนขอบเบเซลนะครับหรือโรสโกลที่อยู่ภายในหน้าปัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลักชั่วโมงชุดเข็มต่างๆเนี่ยที่มันมีโรสโกลนิดๆซ่อนอยู่เนี่ย
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำตัวสายเนี่ยให้แมชด้วยการเพิ่มการขัดเงาบริเวณขอบด้านข้างด้วยบางคนบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันดูเป็นนาฬิกาทูโทนนะทำไมถึงไม่ทำสายให้เป็นทูโทนด้วยอะไรเงี้ยคือก็ต้องบอกว่าเรือนนี้ไม่ใช่ทูโทนคือนาฬิกาทูโทนเนี่ยเราจะดูจากขอบอย่างเดียวไม่ได้นะโดยปกตินะอันนี้พูดถึง general two tone นะเม็ดมะยมเนี่ยจะต้องเป็นสีเดียวกับขอบหน้าปัดด้วยมันถึงจะเป็นทูโทนคราวนี้พอมันมีแค่ขอบอย่างเดียวเนี่ยแล้วเม็ดมะยมมันก็ไม่ได้เป็นเนี่ยผมเลยโอเคที่สายเนี่ยไม่ได้เป็นทูโทนด้วยซึ่งมันทำให้ลุคเนี่ยมันดูไม่เยอะจนเกินไปไม่หรูจนเกินไปคือใครที่ชอบแบบนี้นะแต่ถ้าใครชอบแบบอยากได้ที่มันหรูหราหน่อยอันนี้มันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์อันนี้มันเป็นนาฬิกาสปอร์ตนี่แหละแต่ว่าเขาอยากเพิ่มความพิเศษขึ้นมาตรงแค่เฉพาะขอบเบเซลเท่านั้นให้มันมีกิมมิคเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะแต่ยังมีความเป็นสปอร์ตอยู่ครบทุกกระเบียดนิ้วนะครับแล้วพอมาเป็น39มิลเนี่ยผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือสายเนี่ยมันจะดูสลิมขึ้นเยอะมากๆนะครับหัวสายเนี่ยอยู่ที่21มิลอันนี้แปลกนิดนึงนะปกติมันจะบัน20มิลอันนี้คืออยู่ที่21มิลนะครับแต่ว่ามันจะเทปเปอร์ลงมาจนถึงปลายสายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ17มิลเท่านั้นคือเพื่อนๆอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยนาฬิกามันสายหนาๆสายบางๆมันมีผลไหมมันมีผลพอสมควรเลยนะส่วนตัวเวลาผมใส่เนี่ยถ้านาฬิกาที่มันเทปเปอร์ลงมาแล้วมันบางไม่ว่าจะเป็นสายหนังหรือสายยางหรือสายโลหะก็ตามเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกของอยู่บนข้อมือมันแบบมันเดลิเคทขึ้นมันดูแบบมันดูพรีเมียมขึ้นโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดมันหนาๆใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะบ่งบอกถึงความสปอร์ตบึกบึนอะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วแต่คนชอบนะตัวคลาสเนี่ยเขาก็มีการแกะสลักคำว่า Longines เป็นตัวใหญ่เลยอยู่บนนี้นะครับแล้วก็สายเนี่ยข้อดีของสายเนี่ยคือเป็นแบบ Quick Release นะฮะคือมันมีปุ่มอยู่ด้านหลังสามารถทำให้ถอดสายได้ง่ายมากเรากดลงไปแล้วก็เนี่ยออกมาเลยอย่างนี้เลยง่ายๆเลยไม่ถึง1วินาทีแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้จะแบบโอ้โหสนุกกับการเปลี่ยนสายมากๆเพราะว่าเขาจะเข้ากับสายได้เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นสายนาโต้นะสายหนังนะหรือจะเป็นสายลับเบอร์ที่เป็นแบบวินเทจหน่อยอะไรเงี้ยเข้าหมดเลยเพราะว่านาฬิกามันเป็นฟิลที่เป็นวินเทจอยู่แล้วนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีการโชว์เครื่องด้วยนะเป็นซัฟไฟร์เคสแบ็กนะครับตัวโรเตอร์เนี่ยเขาก็มีการเคลือบ PVD สีโรสโกเพื่อให้แมทช์กับโรสโกในด้านหน้าเช่นกันซึ่งทำออกมาได้สวยมากนะครับมีการขัดแต่งลายบนตัวเครื่องนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่พิเศษมากๆเนี่ยเขาก็จะมีแกะสลักด้วยว่าเป็น1925ถึง2025นะครับเพื่อที่จะบอกว่าในการเรือนนี้เป็นการฉลองครบรอบ100ปีของ Longines ที่ทำนาฬิกาแบบประเภท2 time zone ขึ้นมานั่นเองนะครับเม็ดมะยมนะครับด้วยความที่เป็นนาฬิกาที่เกี่ยวข้องกับนักบินหรือว่าไพลอตเนี่ยเม็ดมะยมก็จะมีความใหญ่กว่าปกตินิดนึงอย่างที่เล่าไปตอนต้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยในการนักบินเนี่ยเม็ดมะยมจะใหญ่มากนะครับเพราะว่าเขาต้องใส่ถุงมือขับเครื่องบินใช่ไหมถ้าเกิดเม็ดมะยมเล็กๆเนี่ยกว่าจะดึงกว่าพอดีอะตายก่อน โดนยิงตายก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องทำเม็ดมะยมให้มันใช้ง่ายสำหรับเวลาใส่ถุงมือนะครับเรือนนี้ก็ยังถือว่าเป็นมะยมใหญ่อยู่แต่ไม่ได้ใหญ่เวอร์แบบเพราะชีวิตจริงมันก็คงไม่ค่อยได้มีคนใส่ถุงมือในการใช้เท่าไหร่แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบหนาวมากๆหิมะตกเราใส่ถุงมือเนี่ยเฮ้ยอันนี้กลายเป็นดีมากเลยนะคุณลงเครื่องไปปุ๊บโอ้ต้องปรับเวลาใส่ถุงมือปรับได้เลยเพราะว่าเม็ดมะยมเนี่ยเป็นแบบขันเกลียวก็จริงแต่ว่าใช้ง่ายมากเม็ดมะยมเหมือนยื่นออกมาตรงตัวเม็ดมะยมเนี่ยที่ติดกับตัวเคสเนี่ยเขาทำให้มันเทปเปอร์ลงไปเพื่อที่จะทำให้เราหยิบเม็ดมะยมง่ายขึ้นนึกออกไหมคือถ้าเม็ดมะยมมันเป็นก้อนเท่ากันหมดจนถึงตัวเรือนเนี่ยมันจะหยิบยากแต่พอมันเป็นร่องลงไปอย่างเงี้ยมันทำให้เราหยิบได้ง่ายขึ้นและมันก็จะเป็นเม็ดมะยมที่ใหญ่กว่าปกติเพราะฉะนั้นทำให้หมุนตั้งเวลาได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับเรตติ้งกันน้ำของนาฬิกาเรือนนี้อยู่ที่100เมตรเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแม้มันจะไม่ได้เป็นนาฬิกาดำน้ำเนี่ยแต่คุณใส่ไปทะเลได้เลยใส่ไปลงน้ำใส่ไปว่ายน้ำจะไปเดินป่าขึ้นเขาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเป็นนาฬิกาที่มันลุยได้อันนี้คือข้อดีของมันแล้วผมว่าข้อดีที่สำคัญที่สุดคือ GMT นี่แหละครับคือถ้าใครติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าผมจะชอบฟังก์ชันของนาฬิกา GMT มากที่สุดเพราะว่ามันได้ใช้จริงๆอย่างโครโนกราฟอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกบางทีต้องแบบพยายามใช้เพื่อต้มมาม่าต้มไข่บ้างอะไรเงี้ยแต่ GMT เนี่ยเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยมันเป็นการตั้งเวลาที่ง่ายมากและเป็นการดูเวลาที่ง่ายมากง่ายกว่าเปิดมือถือแน่นอนอันนี้ความคิดส่วนตัวนะคือที่เคยใช้มาทั้งหมดเนี่ยเรายกข้อมือขึ้นมาปุ๊บเราเห็นเลยว่าเวลาโลคอลเป็นยังไงแล้วก็เวลาที่บ้านเราเป็นกี่โมงอะไรเงี้ยมันเร็วมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้ผมมองว่านะ
คือเป็นนาฬิกาสำหรับการเดินทางสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยที่ค่อนข้างลงตัวมากเรือนหนึ่งนะถ้าใครอยากได้นาฬิกาที่คุณภาพดีๆที่ใส่ไปเดินทางแล้วไม่แบบเบี้ยเกินไปไม่ดึงโจรมาหาเราแล้วก็เป็นนาฬิกาที่ดูดีฟีลลิ่งดีไซส์ดีแล้วก็ลุยได้ทุกอย่างอย่างที่บอกกันน้ำเรตติ้งกันน้ำก็100 เมตรนะครับแถมมี GMT ผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นหนึ่งในนาฬิกาสำหรับการเดินทางที่ดีที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรือนนี้บนข้อมือกันนะครับครับและนี่คือ Longines Spirit Zulu Time ขนาด 39 มิลบนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเนี่ยเส้นรอบวง 6.75 นิ้วเนาะนาฬิกาเรือนนี้ 39 มิลพอดีมากอันเนี้ยที่ผมบอกว่าทำไมเรือนนี้ถึงเป็นนาฬิกา Longines ที่ผมชอบที่สุดในปีนี้นะครับดูไซส์ของเขาสิครับแล้วดูดีเทลของเขาสิครับคือผมว่ามันพอดีมากๆมันใส่สวยมากๆเนี่ยแล้วด้านหลังเนี่ยอย่างที่บอกพอมันเทปเปอร์ลงมาเหลือแค่ประมาณ17 มิลเนี่ยมันเลยทำให้แบบใส่แล้วใส่สบายมากนะฮะคือถ้าเทียบกับอย่างตอนที่เคยลอง Longines Spirit Zulu Time ครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี 2022 เนี่ยก็อย่างที่บอกคือรู้สึกว่ามันน่าจะเล็กลงอีกนิดนึงนะมันสวยแต่มันใหญ่ไปแต่พอมาเป็นเรือนนี้แล้วเขาก็เหมือนเขาก็ตอบรับจากฟีดแบ็กลูกค้าทุกคนเนี่ยมันเลยกลายเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ใส่แล้วสวยมากผู้หญิงก็ใส่ได้นะผมจะบอกว่า39 มิลเนี่ยเป็นไซส์ที่ผู้หญิงใส่แล้วแบบเท่เลย40 มิลขึ้นไปอาจจะรู้สึกใหญ่นิดนึง41 มิล42 มิลนี่ไม่ต้องพูดเลยแต่39 มิลเนี่ยผมว่าผู้หญิงที่อยากได้นาฬิกาสปอร์ตไว้ลุยๆหรืออย่างที่บอกอยากได้นาฬิกาสปอร์ตไว้แบบใส่เดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วไม่ต้องระวังมากเพราะว่าคือเขาออกแบบมาให้ทนทุกอย่างกันน้ำได้แล้วแถมตัวเรือนก็มีการที่บอกเป็นขัดด้านมาทั้งหมดอะไรเงี้ยผมว่าน่าสนใจมากๆนะแล้วแถมเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ดีมากๆนะคือมีความเที่ยงตรงระดับ COSC นะครับแล้วก็มีซิลิคอนบาลานซ์สปริงและที่สำคัญเนี่ยสำรองพลังงานได้ถึง72 ชั่วโมงคือมันไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ยคือเป็นนาฬิกาที่แพ็คทุกอย่างสำหรับเดินทางแล้วอยากได้นาฬิกาที่คู่ใจแล้วก็ไว้ใจได้ทนทานลุยได้อะไรเงี้ยก็ต้องบอกจริงว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่าในเรื่องนี้จริงๆนะครับตัวเรือนนี้อย่างที่บอกเป็นรุ่นพิเศษนะเพราะฉะนั้นราคาจะอยู่ที่ 148,200 บาทนะครับก็จะแพงกว่ารุ่นที่เป็นขอบสตีลปกติที่ไม่ใช่โรสโกเนี่ยนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยที่เป็นขอบสตีลแล้วก็ด้านในขอบเนี่ยเป็นเซรามิกอินเสิร์ตนะครับรุ่นนั้นก็จะมีราคาที่ต่ำกว่านะครับก็จะอยู่ที่ 115,700 บาทในราคาป้ายนะก็จะต่างกันอยู่ประมาณสัก 30,000 นะครับมีทั้ง42 มิลมีทั้ง39 มิลนะครับแต่รุ่นที่เป็นโรสโกเนี่ยจะมีเฉพาะ39 มิลเท่านั้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมว่ามันทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากกว่าตัว42 มิลเนี่ยเพราะว่าความบางด้วยนะครับเพราะอย่างถ้าเป็น39 มิลเนี่ยจะบางอยู่ที่ 13.5 มิลนะครับแต่ถ้าเป็น42 มิลเนี่ยจะอยู่ที่ 14.1 มิลเพราะฉะนั้นเนี่ยลงมาอีกประมาณครึ่งมิลเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้ยมันไม่รู้สึกหรอกแต่เชื่อผมนาฬิกาที่บนข้อมือเนี่ยทั้ง proportion ทุกอย่างที่มันเล็กลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไซส์หน้าปัดไดมิเตอร์ที่มันเล็กลงเนี่ยแล้วแถมความหนามันเล็กลงเนี่ยเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันต่างกันแบบเยอะแบบเราสัมผัสได้เลยว่ามันคือนาฬิกาที่ต่างกันค่อนข้างเยอะมากอันนี้คือข้อดีของเขานะผมไม่รู้ว่าเขาไปทำได้ยังไงนะเพราะว่าเขาใช้เครื่องเดียวกันใช่ไหมแต่พอเขาลดไซส์จาก42ลงมา39เนี่ยเขาลดความหนาให้ได้ด้วยซึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมเพราะว่าปกติเนี่ยถ้านาฬิกามันใช้เครื่องเดียวกันเนี่ยถึงแม้เขาลดขนาดไดมิเตอร์ลงมาเนี่ยแต่ความหนาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ลดเพราะว่ามันความหนาของเครื่องมันเท่าเดิมถูกไหมแต่มันจะมีปัญหาเพราะ proportion หรือว่าสัดส่วนของนาฬิกาเนี่ยมันจะแปลกมันจะกลายเป็นว่าสมมติคือถ้าเราเคยเห็นเนี่ยสมมตินาฬิกาใหญ่ๆหน่อยความบางประมาณนี้มันก็จะรู้สึกสมส่วนใช่ไหมแต่พออยู่ที่กดปึ๊กลงมาเนี่ยมันจะกลายเป็นนาฬิกาเรือนนั้นนะดูอ้วนแต่พอเขาทำเรือนนี้เนี่ยเขาลดความหนาลงไปด้วยมันเลยยังทำให้ proportion ของนาฬิกาเนี่ยดูดีอยู่เหมือน42 มิลแต่ทุกอย่างสเกลดาวน์ลงมาหมดอันนี้ก็ชื่นชมLonginesด้วยเหมือนกันนะครับครับก็อย่างที่พูดในคลิปแล้วเนอะว่าใครที่แบบอยากหานาฬิกาสำหรับเดินทางเนาะสำหรับไปเที่ยวโดยที่แบบสเปคอัดแน่นเครื่องดีทนทานกันน้ำได้ดูลาย GMT ได้เนี่ยผมว่ามันหาได้ไม่ง่ายแล้วเรือนนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ทำมาได้ดีนะครับก็อยากให้ไปลองกันบนข้อมือใครที่เคยลอง42 มิลแล้วเหมือนผมนะไปลอง39 มิลแล้วคุณจะหลงรักเรือนนี้ครับ
ครับสำหรับวันนี้ผมนิดจากรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ